สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะมาทบทวนกันเรื่องสัญญาณ5ท้องนะคะ สัญญาณ5ท้องอยู่จุดไหนบ้างก็มีจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4และจุดที่5จุดแต่ละจุดเราก็จะแทนค่าเป็นสีที่ต่างกันไปนะคะ การบังคับเลือดและความร้อนไปถึงไหนก็ดูจากการที่เราระบายสีจากจุดต่างๆออกไปตรงนั้นนะคะ จุดที่1อยู่ตรงไหน จุดที่1อยู่ด้านนี้นะคะด้านขวาของในท้องของผู้ของคนไข้กดชิดหัวตะคากนะคะวางปลายนิ้วมือทั้ง4เลยชี้กลางนางก้อยเอียง45องศากดชิดหัวตะคากตรงนี้เลยนะคะนี่คือจุดที่1นะจะบังคับเลือดและความร้อนไปที่ไหนบ้างไปที่หัวตะคากไปที่เชิงกรานสะโพกลงขาข้างขวาถึงต้นขาตรงนี้นะคะข้างขวาจะแก้โรคเกี่ยวกับอะไรบ้างถ้าเกี่ยวกับอุ้งเชิงกรานก็จะแก้โรคเกี่ยวกับมดลูกเช่นมดลูกเคลื่อนโรคด่านเลือดและโรคที่เกี่ยวกับองคชาตนะคะช่วยแก้โรคที่เกี่ยวกับสัญญาณ1และ3บางกรณีอย่างนู้นนาคลาสเขาก็จะเน้นจุดนี้ในการบังคับเลือดและลมให้เข้าสู่องคชาตนะคะจะแก้โรคเกี่ยวกับมดลูกด้วยเช่นมดลูกเคลื่อนโรคด่านเลือดและโรคที่เกี่ยวกับองคชาตช่วยแก้โรคที่เกี่ยวกับสัญญาณ1และ3บางกรณีนะคะสัญญาณที่2ก็อยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะคะจะกดชิดหัวตะคากด้านซ้ายและบังคับเลือดและความร้อนเข้าเชิงกรานสะโพกลงขาด้านซ้ายเช่นเดียวกันจะแก้โรคเกี่ยวกับมดลูกเช่นมดลูกเคลื่อนโรคด่านเลือดและโรคที่เกี่ยวกับองคชาตช่วยแก้โรคที่เกี่ยวกับสัญญาณ1และ3หลังบางกรณีนะคะบางกรณีที่จะใช้ร่วมกันที่สัญญาณไปถึงนะคะต่อไปจุดที่3ค่ะตรงนี้สะดือเนาะตรงนี้สะดืออยู่ตรงนี้จุดที่3 4 5จะอยู่เหนือสะดือนะคะสะดือโดยที่จุดที่3เนี่ยจะตั้งฉากกับแนวกึ่งกลางลำตัวห่างจากเส้นกึ่งกลางลำตัวเนี่ย1นิ้วมือนี่เส้นกึ่งกลางลำตัวเนาะจุดที่3เนี่ยจะห่างออกมา1นิ้วมือตรงนี้นะคะเป็นจุดที่3และนิ้วนางเนี่ยนิ้วนางตรงนี้ระวังนิ้วนางที่เราวางจะอยู่เหนือสะดือ1นิ้วนะคะ1นิ้วมือโดยนิ้วชี้มือขวาเนี่ยให้แตะชายโครงสุดท้ายข้างขวาไว้นะคะแล้วก็กดลงไปตรงจุดนี้ใช้ปลายนิ้วตั้งฉากกับแนวกึ่งกลางลำตัวแล้วก็ใช้ปลายนิ้วทั้ง4คือนิ้วชี้กลางนางก้อยเนี่ยกดลงไปโดยที่นิ้วนางเนี่ยอยู่เหนือสะดือ1นิ้วนะคะก็จะเป็นจุดที่3จุดนี้จะบังคับเลือดและความร้อนไปที่ไหนสีเขียวนะคะไปที่ไหนไปที่ด้านหลังตามรูปนี้นะคะไปที่ด้านหลังตรงนี้คือด้านหลังของด้านนี้ถ้าเรากลับด้านมามันก็คือด้านนี้ด้านหลังขวานะคะออกสันหลังบั้นเอวเนี่ยสันหลังบั้นเอวตรงนี้สีเขียวนะคะและกระเบนเน็บด้วยข้างขวากดจุด3ด้านขวาก็ต้องออกหลังข้างขวานะคะออกสันหลังบั้นเอวกระเบนเน็บนี่คือจุดที่3นะคะจะแก้ยอกหลังเถาดานพันละดึกและโรคดานลมช่วยแก้โรคที่เกี่ยวกับสัญญาณ1และ3หลังบางกรณีนะคะช่วยแก้โรคที่เกี่ยวกับสัญญาณ1และ3บางกรณีส่วนต่อไปจุดสัญญาณที่4คือสีฟ้านะคะก็เหมือนกันการวางตำแหน่งคือห่างจากจุดกึ่งกลางเนี่ยมา1นิ้วและอยู่เหนือสะดือเนี่ย1นิ้วโดยที่ให้นิ้วนางเนี่ยที่เราวางเนี่ยอยู่เหนือสะดือเนี่ย1นิ้วก็จะเป็นจุดที่4จุดนี้กดไปเสร็จปุ๊บก็บังคับเลือดและความร้อนออกสันหลังนี่เห็นไหมคะสีฟ้าด้านซ้ายเรากดด้านซ้ายก็จะสะท้อนไปที่สัญญาณก็จะไปออกที่บังคับเลือดและลมไปที่จุดหลังด้านซ้ายนะคะแก้ยอกหลังเถาดานพรันดึกและโรคดานลมช่วยแก้โรคที่เกี่ยวกับสัญญาณ1และ3หลังบางกรณีนะคะต่อไปจุดสัญญาณที่5สัญญาณที่5เนี่ยการวางมือในการขออธิบายเรื่องจุดอย่างเดียวก่อนนะคะ
จุดเนี่ยก็คือสัญญาณที่5ที่เห็นอยู่ตรงนี้สังเกตเราจะเห็นซี่โครงซี่สุดท้ายอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเราจะใช้นิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วชี้กั้นไว้ด้านซ้ายซี่โครงสุดท้ายเลยอันนี้เป็นหัวแม่มืออยู่ตรงนี้นิ้วชี้อยู่ตรงนี้แล้วก็ใช้มือซ้ายวางไว้แล้วใช้อุ้งมือขวาเนี่ยต่อจากมือซ้ายเนี่ยกดตรงบริเวณกึ่งกลางท้องคือที่เราทำแบบนี้เพื่อที่ป้องกันไม่ให้การกดเนี่ยจะไปโดนซี่โครงแล้วทำให้ซี่โครงตรงนี้มันหักได้นะคะก็คือจะเลื่อนต่ำลงมาโดยการวัดว่าซี่โครงแนวต่ำของเขาเนี่ยอยู่ตรงไหนแล้วเอามือซ้อนมือเข้ามาอีกทีหนึ่งใช้อุ้งมือขวาต่อจากมือซ้ายกดตรงบริเวณกึ่งกลางท้องนะคะกึ่งกลางเลยจุดกึ่งกลางเลยนะคะจะบังคับเลือดและความร้อนเข้าไขสันหลังปล้องกระดูกหลังนะคะเข้าไขสันหลังปล้องกระดูกหลังเลยเนี่ยค่ะสีเหลืองเห็นไหมเข้าไขสันหลังปล้องกระดูกหลังแล้วเลยไปถึงไหนด้วยเลยไปถึงขาด้วยออกขาด้านล่างนี่ทั้งสองข้างเลยแสดงว่าจุดนี้มีความสำคัญมากเลยเข้าทั้งกระดูกสันหลังแล้วก็ขาเนี่ยค่ะขาด้านหน้าออกขาสองข้างเลยแก้คือปรับสมดุลระบบไหลเวียนเลือดให้ดีทั่วร่างกายระบบไหลเวียนเลือดให้ดีทั่วร่างกายอย่าลืมกระดูกไขสันหลังเราก็ทำหน้าที่ผลิตเม็ดเลือดขาวด้วยเนาะแล้วก็มันเป็นแกนของระบบประสาทอยู่ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยช่วยในเรื่องปรับสมดุลระบบไหลเวียนเลือดให้ดีทั่วร่างกายค่ะอันนี้คือทั้ง5จุดท้องจะอาจจะจำยากนิดนึงในช่วงของจุดที่กดคือจุดที่5แต่ว่าขอให้จำให้ได้ว่าจุดที่5กดแล้วไปออกที่ปล้องกระดูกสันหลังและออกไปที่ขาทั้งสองข้างจำให้ได้นะคะว่า 1-5 ตำแหน่งอยู่ที่ไหนบังคับเลือดและความร้อนไปที่ใดแก้อาการอะไรและช่วยแก้อาการอะไรบ้างค่ะ